ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งด่วนครับวันนี้อยู่ที่สตึกครับบ้านหนองปลาแดกใช่ไหมไม่รู้นะแยกนี้จะเป็นแยกขวาจอมพระทีมงานไหนนี่ตรงนี้น่าจะมีไฟแดงในแล้วอันนี้ไปสตึกบุรีรัมย์ตรงไปก็ได้นะสตึกนะนี่เรากำลังตามเจ้าคุณเงินไปบ่อดินอยู่ครับบุรีรัมย์44เหมือนเคยไปแล้วสักนี้2 ทีมหรือเปล่านี่น่าจะ2 ทีมงานครับตอนนี้เขาพูดภาษาส่วนว้าสายลันประจำทีมวิ่งบ่อเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยไอ้วัยรุ่นกัมพูชาเนี่ยทำไมเขานั่งคุยกันอยู่มันทำอะไรงานการไม่ทำมันคุยกับใครเอ็งนั่งคุยกับใครฮะอ๋อนั่งคุยคนเดียวนั่งคุยคนเดียวครับอ้าวไม่ขับรถว่าสาวจอยทีมงานไหนนั่นน่ะฮะซออสป่ะใช่ไหมนั่งกินอะไรอยู่ฮะมะม่วงกินด้วยอันตาเบ้ อุ้ยดูครับเนี่ยตาเบ้หนูเคยมาวิ่งรถ6 ล้อร่วมกับเราใครนี่ไงทีมงานหมดคันเลยใครเคยวิ่งหนูจริงเหรอใช่พี่ตียังถามเลยรู้จักเขาด้วยเหรอรู้จักเนี่ยก็รถตาเบ้คนก็รถตาออสเมื่อเช้านี้ก็เดินไปเล่นด้วยกันตอนขับเขาจะมาเล่นกับหนูบังเอิญแท้นอนเพิ่งตื่นเนี่ยไม่ได้นอนเหรอขับรถมานี่ขี่มาโอ้หน้าดินสวยๆเลยครับขับรถมาถึงตี 5ออกมาจากบ้านกี่โมงอ่ะตี 3ได้เติมน้ำมันมาไหมร้องไห้ใช่ไหมไม่รู้อยากกลับบ้านเนาะ โอ้โหบอกเลยวันนี้น่ะต้องได้เป่ากลองเอาเมื่อวานไม่ได้เป่านี่ไม่เอากลองมาต้องเป่าฝุ่นเดี๋ยวแวะกินมะม่วงก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปดูบ่อดินกันอร่อยมากเลยเก็บจากต้นเก็บจากต้นสดแซ่บว่ะๆทีมงานแค่แบบใจเย็นมากขับรถ6 ล้อเนี่ยทีมงานเนี่ยเขามีมารยาทเขาจอดรออยู่ข้างนอกเอาขับ6 ล้อมันต้องมีมารยาทแหละเขาขับไม่มีมารยาทเขาก็ด่าเร็วอ่ะไปเรื่อยๆป่ะใช่แต่ทีมงานเราจวดใช่ไหมหาไปจวดตามจะกลับบ้านไหมวันนี้น่ะไม่กลับไปทำไมเนาะก็ไม่มีงานทำแล้วอันนี้เองมาทำอะไรเนี่ยฮะเองมาทำอะไรมีหน้าที่ทำอะไรผมมีหน้าที่อัจฉริยะอัจฉริยะเลยนะครับโอ้
เองร้องไห้ทำไมเมื่อคืนใครทำเอง ให้จานชูสอนขับรถเลย ฮะ บ้าพาไปดูบอลหน่อยไปเองได้เอาเสื้อผ้ามาไหมนี่ เสื้อผ้าไม่ได้เอามาครับ อ้าวแล้วเองอาบน้ำอาบอะไรยังไงนี่ ม่รู้ว่า นี่โดดลงสระเลยวะ นี่ไง ฮะ ครับ โดดลงสระเลยนี่ นี่ไง สระนู่นก็สระครับสระตรงนู้นก็สระ นี่ที่อาบน้ำไม่ยากหรอกนี่อันนั้นทีมงานไหนเหรอนู่นน่ะ ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้ ครับแต่เห็นจะคิดแกไปถ่ายมา โอ้มีรถตัดอ้อยเดี๋ยวนี้น่ะ ตัดอ้อยก็มีครับ นู่นน่ะโอ้ด่ะวัยรุ่นกัมพูชา เองไปมีดราม่าอะไรกับช่องอื่นเนี่ย ฮะ ช่องไหนนะเองมีดราม่ากับช่องไหนนะ ช่องไหนครับ ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ ไม่มีหรอ ไม่มีกับช่องไหน แถวนี้ส่วนใหญ่เขาทำอ้อยนะครับ มีก็อ้อยหมดเลย ฮะ ฝั่งนู้น ตรงนี้ต้องปูทางใช่ไหม นี่แหละครับทาง มาทำงานไกลแท้ทีมงานตัวหนึ่งช่วยกระดุมหนวดปลา นายเรื่องพูดดิช่วยกระดุมหนวดปลา ให้ช่วยกันด้วยแม่มาปลา เดี๋ยวให้วัยรุ่นมันจะพูดช่วยกระนุยช่วยกระดุมหนวดปลา ช่วยกันด้วยแม่ปลา อ้าวเฮ้ยแม่ไปขายที่เทยังครับ ยังไปช่วยกระดุมหนวดปลา ช่วยกันด้วยแม่ปลา ว่านี่ไอ้วัยรุ่นมันยุบแล้วนี่เอาจอบมาเคลียร์หน่อยสิ ชอบไม่มีเลยครับ ปีนร่องหน่อยเนาะ ครับ ใส่ดินน้อยแท้ ใส่รถเดียวเองนี่ แล้วดัน ว่างๆก็ทำทางหน่อยนั่งอยู่เฉยๆเว้ยนั่นแหละทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยนั่งคุยอยู่คนเดียว นี่แหละความสุขของผมไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ใช่ไหม นั่งคุยคนเดียวนี่แหละครับ โอ้มาแล้วต้อมนี่ตอนเย็นอยากได้อะไรขอให้ต้อมเลยทำทางให้วิ่งอย่างดีไปเจ้ากันดูปะ ช่วยกันด้วยแม่ปลาผมได้ยินหยุด พอแล้ว เมื่อวานมะพร้าวล้มไว้ตั้งหลายต้นอ่ะ นี่เอามากินหน่อย มะพร้าวอย่างดีไม่มีใครกิน โอ้ มันเผาไม่อร่อยเลยมะพร้าวนี่ ขออาจารย์ชูขับเลยตอนเย็นน่ะอัจจารบีนะ โอ้วิ่งสบายเลยเนาะแข็งโป๊กเลย ไอ้ไม่รู้เองพูดเขมรเป็นไหมนี่ ฮะ ไม่ค่อยได้ครับ อ้าวโล ผมฟังออก ฟังออก ได้คำ ฮะ ฟังออก แต่พูดไม่เป็น คำแต่พูดไม่ค่อยจะบ้า ไม่ใช่บ้าเหรอ ครับ เจ้ยกันหนวดปะ ช่วยกันด้วยแบบปลา เอ้ยเริ่มเป็นแล้วเด็เอ็งพูดใหม่ดิเจ้ยกันหนวดปะ ช่วยกันด้วยแบบปลา เอ็งพูดได้แล้วแจ๋วเลยอู้หลอกนาเจ้ยกันหนวด เย้ดอก โอ้สวัสดีเจ้าถิ่นโซนนี้ด้วยครับ สวัสดีโซนอะไรวะสตึก โดนตึกเตะตูดพี่วุฒิเลย อย่าเสียงเนาะ แต่ทางเข้าเมื่อกี้มันเขียนว่าโรงเรียนบ้าน บ้านอะไร หนองนกเรียน หืม อันนี้บ้านอะไร บ้านอะไร
บเรียน ฮะน้องปลาแดกไหมใช่เหรอฮะน้องปลาแดกเออ เตะตูดพิวเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีมหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับอาฮียังไม่มาครับไม่สบายลา1 วันปิดเย้ดอก อันนี้จ้อยกันดูปะ ช่วยกันด้วยแบบปลาเย้ หลอกนาสวยใช่ปะสวัสดีครับจานชูทีมงานไหนน่ะนะทีมงานน้องจอยเหรอมาไกลเถอะอยู่นี่อีกกี่วันอีก2 วัน2 วันจะเสร็จไหม เทเยอะอยู่ดีเลย ฮะเทที่เดียวนั่นนะ ประมาณนี้ โอ้เม็ดหนึ่งเลยนะ แล้วก็มาฝั่งนี้ประมาณตรงนั้นมันกี่งาน อันนี้เราแต่เมื่อเช้านี่มาร์กไฟตัวนั้นน่ะมาร์กไฟเอ้าเขามาจากโคราชเหรอทีมงานน้องจอยเนาะฮะ ซื้อ สตึก จอยมันเคยมาวิ่งอยู่นี่ อ๋อ ของเราแล้วนี่เด็ดทูโบ เทอร์โบอะไรนมเย็นไม่มีเทอร์โบเด้เอาเฮ้ยใครนั่นน่ะมายืนทำอะไรตรงนั้นน่ะอืม มีเด็กอยู่ในรถด้วยนะ หืม FC อยู่หมู่บ้านทีไม่อยากให้เรียนเลย แสดงว่าโซนนี้นี่งานเยอะนะนาดินสวยๆเลยครับมาไกลพอสมควรจากบ้านกรวดมานี่ตีไปเลย100 โลครับฮะ100 กว่าโลเนาะอิงนอนไหนวัยรุ่น เมื่อคืนผมนอนบนรถไถ นี่ไม่หนาวเหร วั อ่ะ นี้ผมมีที่นอนแล้ว ไหนนี่นะ เปียแหละ อ๋อ ไม่มีใครเชื่อได้ดิว่าผมนอนบนรถไถอ่ะแบบพอดีตัวผมอะ เหรอ ไม่มีใครเชื่อดิ อืม มีจานทูดิถ่ายคลิปแต่เช้าเลยดอกผมนอนอยู่บนรถไถ ได้แล้วอ่ะ เรานอนบนแมคโคร อ๋อ จานทูนอนบนเทรลเลอร์ แหม่พอดีเลย เย้ ไปฝั่งนู้นก็ออกพอดีครับพอๆกันครับ เกียร์โลเหรอวะ อ้าวไอ้ธงมันมาทางนี้นี่ ทางนี้ก็มาได้ ก็ที่เทมันอยู่ทางนี้ไงครับ อ๋อ แต่ว่าเวลาขาทุกดินไปอ่ะ มันจะยุบไง อ๋อรถเปล่ามาได้อยู่ นั่นแหละ ถ้ารถเปล่ามาได้ครับ อืม
มาทางนี้มันไม่ต้องสวนกันเนาะ นั่นแหละครับ แต่มันก็ยากอะเมื่อเช้าพี่ต้อมเกือบเหยียบคนแล้ว ทำไมอ่ะ ไม่เห็นไงทางมันแคบไง อ๋อ แล้วรถมอเตอร์ไซค์จอด ถ้าแกไม่บีบแตรอะเด็กก็วิ่งมาเต็มเลยแหละ อันตรายวิ่งในหมู่บ้านมันต้องระวัง ไม่เราอะ หูตาต้องไว ไม่เราไม่คิดไงเราคิดว่าแต่ผู้ใหญ่เนาะที่ไหนถ้าเด็กอยู่ในรถไง อืม กำลังลงมาแล้วมันกำลังจะวิ่งข้ามไปหาแม่กันนะ เออ เผื่อทีละบีบแตร เมื่อวานก็ซ่อมหมดไป 3,000 นะครับ ซื้อเนบ1,500 เปลี่ยนลูกปืน 1,500 เป็น 3,000 ดูแลกันไป โอ้ จานชูลอกนาสวยๆครับฝีมือสุดยอด ตามธงหน่อยเปลี่ยนลูกปืนแล้วขับดีกว่าเดิมไหมธงขับดีกว่าเดิมไหมเปลี่ยนลูกปืนแล้วขับดีกว่าเดิมไหมหรือว่าเหมือนเดิมไหมมันไม่กระชากเหรอเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้านมเย็นนะครับยางก็น่าจะหมดฤดูกาลเลยยางเปลี่ยนให้แล้วสวยงามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน่าจะอยู่นี่ประมาณสัก3-4 วันนะครับอาฮียังไม่มาอาฮีน่าจะมาพรุ่งนี้เช้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ